เร็วแต่ว่าสวัสดีค่ะแนมเบอร์ค่ะได้ค่ะแล้วก็อะไรนะปลาพวกพร้อมพวกของเขาเกิน สบายเนาะวันแล้วก็ทุกความช่วยเหลือเดี๋ยวเป็นบ้านไม้แต่พวกนี้พวกนี้ต้องพูดไปเนาะเดี๋ยวพวกนี้ก็ดีน้องหนีจากขั้นตันเนาะนี่เหาะไปเลยเนี่ยคือลูกสาวขวาย ปีแรกก็มีเนาะปีนี้มีเวลามีมันเหมือนปี58นะต่อก่อนที่แผ่นดินจะไหวอ่ะเยอะแต่หลังอื่นเนี่ยหมอไปได้ยังหนอซ่อมแซมก็ได้ยังหนอค่ะเดี๋ยวประสานมาหรอกครับเทศบาลท่านเสียวเจ้าโดนกลาง3-4 จุดแล้วก็หลังคาพุ่งตกใส่เอาอย่างนี้นี่ไม่ใช่ตอนนี้เราทางอำเภอนะครับอำเภอแม่ลาวร่วมกับทางเทศบาลตำบลปกดำนะครับได้มาสำรวจความเสียหายนะครับในเขตพื้นที่ตำบลปกดำนะครับที่เกิดความเสียหายในเบื้องต้นเนี่ยนะครับมีราษฎรที่ได้รับการเสียหายจากกระเบื้องนะครับลมพัดเนี่ยประมาณ100 หลังคาเรือนนะครับแต่ว่าหลังนี้นะครับจะมีได้รับความเสียหายทั้งหลังนะครับในเบื้องต้นเราก็ได้ประสานทางท้องถิ่นนะครับทางเทศบาลได้มาสำรวจแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือต่อไปครับ